สัมมาสังกัปปะคิดถูกนำชีวิตถูกทางสวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในธรรมะแห่งมรรคมีองค์8ที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริงนั่นคือสัมมาสังกัปปะหรือความคิดที่ถูกต้องคำสั้นๆง่ายๆแต่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธใดในโลกเพราะความคิดคือจุดเริ่มต้นก่อนคำพูดก่อนการกระทำและก่อนผลลัพธ์ทั้งชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจหมายความว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่ถูกสร้างขึ้นจากความคิดที่เรามีในทุกๆขณะ 1. ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ของชีวิตลองคิดดูเมล็ดพันธุ์ข้าวย่อมออกมาเป็นรวงข้าวเมล็ดไผ่ย่อมเติบโตเป็นกอไผ่ไม่มีทางที่ปลูกต้นมะม่วงแล้วหวังผลเป็นทุเรียนได้ฉันใดความคิดก็ฉันนั้นคิดแบบไหนชีวิตก็ออกมาแบบนั้นคิดลบพูดลบทำลบชีวิตก็ลบคิดดีพูดดีทำดีชีวิตก็ดีชีวิตของเราไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญเป็นแต่เป็นสิ่งที่เราได้คิดแล้วคิดเล่าคิดซ้ำๆจนเป็นนิสัยจึงเกิดเป็นชีวิต 2. สัมมาสังกัปปะคิดเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าสอนความคิดที่ถูกต้องไว้3ประการเนกขัมมะสังกัปปะคิดออกจากความยึดติดไม่คิดฟุ้งซ่านไม่หมกมุ่นสิ่งที่ดึงเราลงต่ำเป็นความคิดที่ปลดล็อกใจทำให้มีอิสระอพยาบาทสังกัปปะคิดเมตตาไม่คิดร้ายไม่ว่าผู้คนจะทำอย่างไรเราเลือกคิดแบบไม่ทำร้ายใครอวิหิงสาสังกัปปะคิดไม่เบียดเบียนมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและตัวเองสังเกตไหมครับว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความคิดแบบเพ้อฝันแต่เป็นความคิดที่มีพลังมีทิศทางมีคุณภาพเพราะเมื่อคิดถูกจิตสงบเมื่อจิตสงบปัญญาเกิดเมื่อปัญญาเกิดการตัดสินใจถูกทางและเมื่อการตัดสินใจถูกชีวิตก็เดินหน้าอย่างถูกต้อง 3. ทำไมความคิดเปลี่ยนชีวิตได้จริงลองถามตัวเองคำพูดที่ดีเริ่มจากอะไรจากความคิดดีการตัดสินใจที่ถูกเริ่มจากอะไรจากความคิดถูกความสำเร็จที่แท้จริงเริ่มจากอะไรจากความคิดชัดเจนถูกทิศถูกทางความคิดเหมือนพวงมาลัยในรถถ้าหมุนผิดทางแม้รถดีน้ำมันเต็มคนขับเก่งก็หลงทางได้แต่ถ้าพวงมาลัยถูกทิศแม้รถเก่าก็ถึงเป้าหมายได้ดังนั้นไม่ใช่โชคไม่ใช่พรไม่ใช่สวดให้มากแต่คือคิดให้ถูกแล้วเดินตามความคิดนั้น 4. วิธีฝึกสัมมาสังกัปปะแบบง่ายใช้ได้ทันทีให้เริ่มจาก3ขั้นตอนนี้ข้อแรกฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวให้มากจนรู้ทันความคิดเมื่อใจคิดอะไรให้รู้ว่ากำลังคิดอย่าปล่อยให้ความคิดลากเราไปเหมือนกระแสน้ำข้อ2เลือกความคิดที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่คิดอะไรให้ดีไปหมดแต่คิดสิ่งที่นำไปสู่เป้าหมายนั่นก็คือมีเมตตาและไม่ทำร้ายใครข้อ3ทำซ้ำจนเป็นนิสัยความคิดที่ทำซ้ำคือบุคลิกทางพุทธศาสนาเรียกว่าอุปนิสัยบุคลิกที่ทำซ้ำคือชีวิตฝึกทุกวันวันละนิดแต่มั่นคงในไม่ช้าใจจะเริ่มเปลี่ยนท่าทีจะเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนผลลัพธ์ชีวิตก็เปลี่ยนดังนั้นอย่ารอให้โลกภายนอกดีแล้วค่อยคิดดีเพราะการรอคือการฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่การคิดดีอย่างถูกต้องคือการสร้างโลกภายในให้มั่นคงและเมื่อโลกภายในมั่นคงโลกภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนตามสัมมาสังกัปปะจึงไม่ใช่คำสอนโบราณแต่คือเทคโนโลยีทางจิตที่พระพุทธเจ้าค้นพบก่อนนักจิตวิทยายุคใหม่ร่วม 2,500 ปีถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้ทันความคิดเลือกคิดในทางที่ถูกคุณได้เริ่มเดินบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนชีวิตแล้ว
คำถามท้าทายก่อนจบ วันนี้คุณกำลังคิดแบบไหน ความคิดนั้นพาคุณเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลัง ถ้ามีสติรู้ตัวทัน คุณเลือกมันได้เสมอ และการเลือกนั้นคืออิสรภาพของมนุษย์ที่แท้จริง คิดถูก พูดถูก ทำถูก และถึงเป้าหมายที่ตั้งใจได้อย่างถูกตรง ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ